กราบเรียนท่านอาจารย์วีนัสกราบเรียนท่านอาจารย์วิอาราอ้ำเมืองกุบอยกราบเรียนท่านอาจารย์โชคชัยนะต้นไม้ใหญ่ดนตรีไทยนะคะชมรมดนตรีไทยและนาฏศิลป์นะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งจะหมดเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะวันนี้เนขอมามันเป็นเพลงที่ขอทบทวนเพลงก่อนไนท์ขอตีเพลงร่องแม่ปิงค่ะ